นั่นแหละอยู่บ้านดำๆแหละมารับประทานยาเป้าพกตรงนี้กินฮัสการ์ดวันนี้กินบาเวตโต้เป้าลูกรักของแม่เจ้าเอากำลังไปเล่นทำไมตรงนู้นนะฮะเจ้าอ่างเปาอาปากอย่าดีมีคุณภาพลื่นไปอย่าคายออกมานะโอเคยังดูเนี่ยแขนกูบวมไปเนี่ยไอ้ลื่นไปโอเคเก่งมากเรากำลังมาเล่นทำไมเนี่ยเหนียวหนังหน้าเลยเนี่ยกินเสร็จจะขี้เลยนะคูเปอร์ตอนเก็บไม่ขี้หรอกนะเอ็งนี่มันสุดยอดดีมากลูกอย่าคายนะยาแพงนะลูกพ่อไม่มีปัญญาซื้อให้หรอกนี้หรอกนะเต็มที่ก็ไอโวแม็กกันแหละฉีดต้องขอบคุณคุณหมอลิต้ามากๆเลยครับนี่หมอคุณคูเปอร์ครับ
ก่อนขอบคุณค่ะขอบคุณข้างนี้ขอบคุณสองข้างขอบคุณสองข้างเก่งมากอาปากนั่งลงยายเรียบร้อยแม่เมย์คนสวยลืมมึงไปแล้วไม่รักมึงแล้วแม่เมย์คนสวยอ่ะฮะแม่เมย์คนสวยอ่ะไม่เกี่ยวตอนนี้อันนี้ลูกนั่งลงเก่งมากลูกเก่งมากเดี๋ยวค่อยเล่นหรอกค่อยเล่นกินยาไปเดี๋ยวอ้วกไม่ได้ยาแพงยาแพงยาแพงมีอาการอ้วกนะอันนี้17 ธันวาอันนี้พรุ่งนี้นี่ไปให้เดวิลอยู่ดีกันไปก่อนเดี๋ยวยาให้เดวิลก่อนคุณลุงเดวิลโอ้ยเดวิลสุดติงกระดิ่งแมวบ้านพังหมดแล้วอะเดวิลรื้อบ้านพังหมดแล้วอีหน้าหมาของกระดาษเราก็เก็บไว้ขายเราไม่อายทำกินนะแม่เนาะเนี่ยกล่องยาเนี่ยเก็บไว้ขายปีนึงเราก็ได้แล้วเนี่ย5 บาท 6 บาทใช่ไหมโอ้เนี่ยเนี่ยเก็บไว้ขายลืมในกาดไอ้ไก่จะแอนสุกยังหว่านี่ดีเซลต้องกินตัวนี้ป้อนยากด้วยมึงอะดีเซลฮะนี่รอแม่อยู่นี่แหละดีเซลต้องกินเนกกาดกินเลยลูก2 เม็ดนะรู้เรื่องนะดีเซล
ปั่นปอนยากอร่อยไหมลูกดีเซลอร่อยไหมลูกไม่ได้อาบน้ำให้เลยเนี่ยอีกเม็ดหนึ่งลูกอีกเม็ดหนึ่งเก่งมากลูกดีเซลเก่งมากลูกหมดพอดีกลับบ้านไปจะได้สบายตัวโอ้โหเซลกินยาง่ายดีกว่าเนี่ยเก่งถุยออกมาอีกอีกเม็ดหนึ่งลูกเดี๋ยวต้องกินยาอีกเม็ดหนึ่งนะลูกป้องกันเห็บหมัดไว้วายไม่ได้หรอกน้องต้องกินไปน้องต้องกินเข้าไปลูกไม่ได้มันยาแพงนะลูกแม่ลิต้าอุตส่าห์ซื้อให้น้องต้องกินก่อนกลับบ้านไปจะได้สบายไม่ต้องกลัวเห็บหมัดเข้าใจป่ะกินเข้าไปคายออกมาแค่บอลยาหมาดื้อมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะเจ้าคือทายาทคนต่อไปพอส่งทายาทอสูรเข้าสู่ร่างกายเจ้าแล้วดีเซลเจ้าจงไปดื้อให้เต็มที่โอ้โหเก่งเกินไปเข้าไปเก่งจังเลยอ่ะโอ้ยหมาอะไรวะเนี่ยโอ้ยเซลเก่งมากเซลเก่งมากนะโอ้โหไหนแท็กไฟกันใช่ไหมสวัสดีครับก่อนครับก่อนเร็วขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับแม่ก่อนขอบคุณครับก่อนนั่งลงนั่งลงไอ้เกี้ยนั่งลงเกี้ยนั่งลงครับก่อนขอบคุณครับเร็วครับก่อนเดี๋ยวดิขอบคุณแม่ก่อนเดี๋ยวครับก่อนขอบคุณครับครั้งนี้ขอบคุณครับเก่งมากไอ้เตี้ยโอ้โหกินยาครับกินยายากมากเลยกินง่ายเม็ดเดียวเองอีกเม็ดนึงกินยากเกินไอ้เบี้ยวน้ำหกยะพังมาแล้วเดี๋ยวทำบ้านปูนให้มึงเลยบ้านไม้มึงชอบแงะก็เดวิลหมาขี้เหม็นนะไอหมาขี้เหม็นเนี่ยอะไรนี่ล่ะเก่งมากลูกเก่งมากเลยโอ้ยเดวิลเนี่ยรื้อบ้านหมดละพังหมดละหมดแล้วลูกพอละโอเคครับแม่ป้อนยาเสร็จหมดแล้วครับทุกตัวอ้วนครับอ้วนมากเลยครับแม่ไม่ได้อ้วนธรรมดา
อ้วนเป็นบูลลี่เลยอะ ตัวจะเท่าดีเซลแล้วอะเซลนี่ต้นอะไรอะโวคาโดของแม่อาลีของแม่ดารุณีสูงกว่าของผมอีกอะของผมต้นแค่นี้อยู่เลยอะนะผมต้นแค่นี้เองอ้วนน่ารักอะโอ้ยหมาอ้วนใครๆก็รักหมาอ้วนไม่รักหมาผอมมีกล้ามเลยอะฮะกินก็นอนเดินเล่นไม่ได้ลากเลยโอเคแม่แต่แค่นี้ก่อนครับรักษาสุขภาพด้วยนะครับ